สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง State Pattern อีกเช่นเคยครับวันนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปถ่ายคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ชมกันแต่ว่าวันนี้ขอเปลี่ยนฟิลนิดนึงเราได้ไปคุยคร่าวๆนะครับตอน Impact Speed Fest กับกลุ่มคนที่เล่น Honda Wave แล้วพอดีน้องๆเขาก็รู้จักเราเหมือนกันวันนั้นมันเสียงดังอะไรเงี้ยคุยได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ก็เลยว่าจะพาเพื่อนๆไปชมกันในวันนี้นะครับเห็นว่ารถส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำเต็มๆจะจอดอยู่ที่บ้านก็เลยจะแวะเข้าไปพูดคุยซะหน่อยครับลองเปลี่ยนฟิลดูบ้างมาเป็นสายมอเตอร์ไซค์ดูบ้างนะครับมาแถวบางบัวทองเลยครับเดี๋ยวอาจจะถ้าฝนไม่ตกอากาศดีอาจจะขอน้องเขาแบบไปถ่ายรูปเล่นสวยๆซะหน่อยดีกว่าเพราะว่าแถวนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีเก็บไว้กี่คันแต่ที่รู้ๆนะครับแต่ละคันมูลค่ามหาศาลมากครับเดี๋ยวนี้ Honda Wave ทำกันเป็นล้านแต่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ Honda Wave เนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่ยุคเราเด็กๆจนถึงทุกวันนี้คนก็ยังเล่นกันอยู่เลยนะครับวันนี้เรามาแปลกครับมาถึงบ้านชาร์ปเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีครับเราเจอกันที่งาน Impact Speed Fest เนาะปกติเราก็ไม่ค่อยได้มาสายมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่แต่ว่าวันนั้นได้คุยกันก็จริงๆก็เล่นรถยนต์เหมือนกันใช่ไหมใช่ครับพี่เป็นรถยนต์เป็นหลักแหละแต่ว่าพอมามอเตอร์ไซค์แล้วมันเพลินกว่าพี่มันค่อนข้างเป็นตัวเองนิดนึงจริงๆรถยนต์เล่นอะไรอยู่นะตอนนี้ขับซีโร่โคอยู่พี่เวฟเนี่ยเล่นเพราะว่าชอบตั้งแต่สมัยเด็กใช่พี่แล้วกลับมาจับเวฟนานไหมสัก3 ปีได้พี่อ๋อแสดงว่าไม่ได้นานมากก็คือก็แบบแวะไปเล่น EK9 บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาซื้อเราโคปุ๊บแล้วก็เงาก็เลยมาซื้อมอไซค์เล่นแล้วทีนี้ก็ยาวเลยพี่รถยนต์ไม่ได้แต่งเลยทีนี้ก็มอไซค์ล้วนๆเลยจริงๆชาร์ปทำอะไรก่อนที่จะมาเริ่มทำพวกทีมขายล้อส่งเต็นท์พี่งานหลักทำ4 ล้อแล้วก็ขายล้อมือสองเลยพี่ส่งเต็นท์รถที่อยู่ละแวกบ้านเราเนี่ยเต็นท์เจ้าใหญ่ๆนะพี่ไอ้บิวล้อแล้วก็ส่งไปให้เต็นท์เขาเป็นงานที่เขาถอดทำสีอะไรพวกนี้ครับใช่งานหลักๆใช่แล้วก็พอเหมือนแบบอยู่ดีๆอยากกลับมาเล่นเวฟใช่พี่แล้วทำไปทำมาก็เลยมาเป็นถึงทุกวันนี้แล้วทำไมต้องเป็นเวฟอ่ะมันลดตลาดด้วยบางพี่แล้วก็แบบเข้าถึงง่ายพี่ซื้อง่ายขายคล่องถ้าเทียบแล้วเนี่ยอย่างพวกสมมติเวฟกับ KR ถ้าเรามองมุมมองในการที่จะปั้นอ่ะเราว่าอันไหนมันทำยากกันจริงๆผมว่ามันดีทั้งคู่นะพี่แต่ว่าอย่าง KR เนี่ยพวกผมไม่เคยทำพี่แต่ว่าตลาดดีเหมือนกันพี่ใช่ค่อนข้างแบบคนมีเงินเล่นเหมือนกันพี่แต่ว่าเราชอบรถทรงนี้เลยพี่คือขี่ไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ทรงนั้นก็แอบแต่แบบบางคันมันก็จะดูหมอบๆเตี้ยๆใช่ไหมพี่พวกนั้นก็หนักเหมือนกันพี่จุกเหมือนกันพี่ล่าสุดมีกระแสดุม7-8 หมื่นเฉพาะดุมก็7-8 หมื่นชุด400,000 กว่าใช่ไหมเจใช่ชุด4เป็นแสนพี่คือด้วยที่ปีมันเก่าด้วยว่ามันก็เริ่มจะกลายเป็นของใช่ครับเหมือนกันพี่เวฟก็คล้ายๆกันใช่ไหมใช่ครับเอาง่ายๆคือเวฟเราเหมือนเล่นกันอยู่แล้วเราคิดว่าเข้าใจกับมันมากกว่าก็เลยมาเล่นเวฟใช่ครับพี่มันดูแบบมันแรงมันของมันหาจะบอกว่าหาง่ายไม่ง่ายแต่ว่าถ้าของทั่วไปก็หาง่ายซื้อสเต็ปแบบอย่างทั่วไปอย่างเงี้ยพี่เองพวกเนี้ยอย่างแบบ300,000-400,000อย่างเงี้ยง่ายขึ้นง่ายแต่พวกนี้จะแรงๆหน่อยละเวฟที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นปีไหนกันเป็นจริงๆถ้าเอาหลักๆถ้าวัยรุ่นเขาชอบเลยนิยมแล้วก็เวฟบังลมพี่ไฟเลี้ยวบังลมเวฟบังลมไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้พี่อ๋อใช่ครับเขาก็จะเล่นตัวนั้นแต่ว่าจริงๆคือเล่นหมดครับพี่เนี่ยแต่พวกนี้จะเก่าไอตัวที่เขาคิดกันนิดนึงพี่เท่ากับว่าประวันใหม่กว่าพี่ประวันใหม่ขึ้นมาอีกใหม่ขึ้นมาครับเวฟมันเยอะมากเลยนะใช่ครับใช่ถ้ากับปีแรกมันยังไม่ใช่หัวฉีดป่ะใช่ครับจะเป็นคาบูอยู่แต่ว่าถ้าเป็นยุคนี้คือถ้าใครขี่คาบูก็โดนล้อเลยพี่อ๋อคือกลายเป็นว่าอันนั้นไม่ได้เล่นใช่ก็คือเล่นแค่บอดี้พี่เล่นแค่บอดี้แต่ว่าคือตัวเครื่องอย่างนี้ก็คือส่วนใหญ่แป้งเป็นหัวฉีดกันหมดแล้วเอาบอดี้เขาเนี่ยมาเล่นใช่ครับแต่ว่าไม่ใช่เครื่องเหมือนเดิมแต่ว่าคือระบบเครื่องยนต์เป็นหัวฉีดกันหมดแล้วพี่ใช่เพราะอย่างนี้มันทันสมัยพี่แล้วถ้าเป็นตัวที่เป็นคาบูเนี่ยเราดูยังไงจากภายนอกก็ที่บอกว่าเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเวฟเอสแต่พี่ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นเวฟเอสอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่อย่างพวกนี้เป็นเวฟไอที่ชุดสีพวกนี้มันจะเป็นชุดสีหัวฉีดแต่กำเนิดพี่แต่ว่าเป็นหัวฉีดรุ่นแรกถ้าเป็นชุดสีตัวพวกนี้พี่ส่วนใหญ่ก็จะมาแปลงเป็นที่เป็นแบบ
จนใหม่กว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งเป็น S4 แต่พวกนี้พี่เพราะมันเยอะมากเลยนะเวฟ ใช่ครับ มันตั้งแต่โหรุ่นไหนแต่รุ่นไหนแต่หลังๆที่เห็นที่อู่พี่อ๋อก็จะเป็นเวฟไอซะเยอะนะเว ใช่ ฟ ค ไอ รับ 125 หัวชีนหมดอย่างที่ผมเห็นพวกพี่เขาเล่นในคลิปก็หัวชีนหมดที่แกแบบจูนกล่องจูนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น S4 หมดแล้วพี่ตัวใหญ่แค่ครับ แล้วอย่างที่เราเห็นเครื่องกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นเป็นเครื่องอะไรกัน สมัยนี้ก็เป็นเครื่องแบบพวกเวฟ4วาล์วแล้วพี่แค่นั้นเองเริ่มต้น อ๋อ เป็น4วาล์วหัวฉีดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ แต่งทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะเป็นแนวไหนเป็นแนวไปแข่งหรือว่า สวยงามพี่จะสวยงามเลยแล้วก็เน้นขี่เล่นบ้างปะปายแต่ว่าไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันพี่ แต่งโชว์ ใช่ครับใช่พี่ส่วนใหญ่เป็นแต่งโชว์เพราะว่าเจ้าของไม่ค่อยขี่กันหรอกพี่ใช่ คือหลักๆก็แบบอารมณ์สารฝันไม่เด็กอะไรป ใช่ ระมาณ ครับ นี้ป่ะ ใช่ครับใช่เพราะส่วนใหญ่เขาก็ทำงานเวลาขี่น้อยพี่ก็คือมีออกทริปขี่กันบ้างปีหนึ่งครั้งหนึ่งพี่ถ้าแบบว่าเต็มๆมันใช่ครับ ก็ถือว่าไม่เยอะ แล้วก็มีขี่เล่นพี่ถ้าไม่ใช่หน้าฝนก็ขี่เล่นกันอะไรปกติขี่ไปกินข้าวแถวเนี้ยได้อยู่ครับพี่เพราะว่าส่วนใหญ่พวกมันไม่ค่อยล้างกันที่อย่าล้างพี่เพราะรถมันใหม่อ่ะก็อยากให้ใหม่ตลอด และจากที่ดูเนี่ยล้างยากเลยนะเนี่ยมัน ใช่ซอกซอยมันเยอะพี่ แล้วหลังๆเป็นบิลเลตด้วยเนี่ย ใช่ บิล ครับ เลตมัน ใช่ ก็จะ ใช่ ทิ้งคราบ แต่ว่าคือบินเลทถ้าเราบินเลทเลยแล้วเราใส่เลยอ่ะมันคาบแน่พี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้เลย เอาไดด้วยใช่ ชุบ ไหม เงินไปเลยใช่พี่ใช่ครับมันก็จะรักษาง่ายหน่อยอย่างจำหลังเราบินเลทเสร็จแล้วเราก็ได้พี่เนี่ยสเตย์มะพร้าวแล้วก็ได้พี่ อ๋อนี่คือไดแล้วใช่ไหม ใช่ได้แล้วครับใช่ เออ ก็คือถ้าไม่ได้มันจะด่างพี่ โอ้ไม่ได้นิดเดียวก็แย่แล้ว ใช่ อะ ครับใช่ครับ ไอ้ที่มันมูลค่ามันเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไอ้จุกจิกพวกจุกจิก ใช่ครับ เนี่ย ใช่มันค่อนข้างแบบนิดนึงพี่เหมือนขายเงี้ยอย่างนี้มันทันสมัยมันตัดสวยพี่มันก็เลยแบบเทคโนโลยีมันไฮเทคขึ้นมาเยอะพี่ ที่เนี่ยที่ชาร์ปทำเนี่ยคือทำที่บ้านเลย ทำที่นี่เลยพี่ รับทำอะไรบ้างอะปกติ ก็ทุกอย่างแบบรถมอเตอร์ไซค์จริงๆได้ทุกรุ่นเลยพี่แต่ว่ามันจะไปเด่นทางเวฟไปแล้วรีสโตร์อย่างเงี้ยทำใหม่แล้วก็จัดสภาพใส่อะไรขับรถมาใส่อะไรอย่างเดียวก็ได้พี่ อ๋อ หรือจะเป็นแบบว่าซื้อรถมาแล้วก็ให้เราแบบละเลงเล่นก็ได้พี่ แต่คือหารถมาให้เราดีกว่า ใช่ครับหารถดีกว่า จะได้รู้ว่าเอ้ยมันแพงยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็ให้ลูกค้าซื้อของเองพี่พวกปั๊มพวกเปิมอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอ จะได้รู้ว่ามันเจ็บพี่ใช่เข้าใจว่าบางทีเราพูดบางทีคนไม่เข้าใจอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดพี่ลูกค้าเป็นร้านแม็กอยู่ตรงจรา35บอกเฮ้ยหมดคันเท่าไหร่วะเราก็เลยบอกว่าพี่ซื้อเลยพี่ลองซื้อของเลยเขาตั้งงบไป300,000สรุปทะลุไป400,000กว่าแล้วพี่ ผมก็บอกแล้วว่ามันตอบยากบางทีของมัน ถ้ามันหาง่ายอ่ะมันก็ง่ายพี่บางตัวบางทีแค่ติดแค่ปั๊มสีเข้มสีอ่อนราคาต่างกันเลยพี่ปั๊มตัวเดียวกัน แต่สีปั๊มต่างกันราคาก็ต่างกันเลยพี่ ถ้าเขาไม่ได้ซื้ออะเขาก็จะมาคิดว่าเราอะ อย่าเราจะบวกอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ครับใช่ แต่เบ็ดเสร็จเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยทำคันหนึงเนี่ยขั้นต่ำอยู่เท่าไหร่ สตาร์ทที่ผมทำใช่ไหมพี่ถูกสุดเคยทำเลยแต่ว่าไม่ค่อยได้แบบเก็บแบบภาพอะไรไว้ ก็แสนต้นๆก็หล่อแล้วพี่ใช่ครับไม่ต้องแบบว่า 4-5 แสนแต่ว่าแต่กลายเป็นภาพจำมันสตาร์ท3-4 แสนพี่บ้านผมอะ อ๋อ ใช่ คือสุดท้ายแล้วลูกค้าพอมาเห็นก็ใส่นู่นใส่ ใช่ครับ นี่ ใช่ กระจุกกระจิก มีคันนี้ที่เป็นตำรวจแล้วก็มีคันหนึงน้องอีกคนนึงก็เป็นตำรวจมากะว่าเบาๆสุดท้ายพอมันเดินเขาบอกว่าเดินเข้าเดินออกเขาอดใจไม่ไหวเขาก็จะ เรียบร้อยเลย ต้องโดนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ก็เท่ากับว่ามันก็จะมีรถที่ทำเต็มๆเนี่ยอยู่ในนี้ แล้วก็จะทำให้ยั่วลูกค้าไปในตัว ใช่ครับใช่ก็คือเดินคือจิตหลุดไปเอง กินไป ใช่ครับ คิดง่ายๆเลยเนี่ยเราทำบิลเลตทุกชิ้นแล้วเรามาโดนค่าชุบไอ้ค่าอะโนไดอีกเนี่ยมันก็ plus ขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ครับ เรื่อยๆ ใช่พี่ น็อตอีกใช่ไหม ใช่งานพวกงานน็อตจะเป็นแบบงานแบบขึ้นมืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ค่อนข้างแพงครับพี่ใช่หรือบางคันอย่างคันข้างหน้าเป็นไทเทไปเลย เทน็อตเหรอ น็อตใช่ครับ แล้วทุกตัวอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ใช่พี่ เบสเสร็จแค่น็อตคันหนึ่งเท่าไหร่แล้วเนี่ย อย่างที่พี่ผมทำ7-8 หมื่นพี่ น็อตอะนะ ใช่ครับบางครั้งก็เป็นแสนนะพี่แต่ว่าเราจะไม่ตัวผมเองจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าแบบมันของสิ้นเปลืองพี่ แล้วแต่ลูกค้าดีกว่า แล้วแต่ลูกค้าใช่พี่ อย่างนี้เบสเสร็จคันหนึ่งหลักล้านไหมมีไหม มีครับพี่ แล้วแต่คัน แล้วแต่คันพี่แต่ส่วนใหญ่แม่งถ้ามีการสะบัดพวกแมกนีเซียมเลยคือทะลุหมดพี่ใช่ครับพี่ ได้ข่าวไอ้คันสะบัดแมกนีเซียมนี่แพงมาก ใช่พี่ก็คือสตาร์ทกัน 200,000 บวกพี่ ตัวละ จริงๆมันมาจากรถอะไรอะรถใหญ่ปะแล้วเรามาใส่พวกนี้ จริง ๆ มันมีพวกตัวที่ติดรถแข่งอะไรเงี้ยพี่แต่ว่าพวกนี้จะเป็นตัวที่เบิกใหม่ได้อะไรเงี้ยพี่ แล้วมันตรงเวฟหรือว่าไม่ใช่ ไม่ตรงมันไม่มันจะบอกไงดีพี่ คือเวฟมันไม่มีอะไรตรงเวฟอยู่แล้วใช่ไหมใช่ คือเราเอาของรถใหญ่เนี่ยมาใส่ในพว ใช่ ก ครั นี้ บใช่ครับ ไอ้ที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยที่มันแพงๆเนี่ยหลายๆ อย่างมันเป็นอะไหล่จาก จาก รถใหญ่ ใช่รถใหญ่พี่อย่างพวกนี้น่าจะเป็นปั๊มหลังพวกโมโต3อะไรเงี้ยพี่ ม อย่างเงี้ยคนพอพูดราคาตกใจพูดปั่นราคาก็คือมือหนึ่งเขาขายเท่านี้อะพี่ ผมก็จะไปปั่นทำไมก็คือเปิดตัวจริงอะตัว200,000 กว่านะพี่ตอนที่เขาเข้ามากันแรกๆอะตอนที่ผมซื้อกัน160,000 ปลาย170,000อย่างเงี้ยก็จะมีคอมเมนต์ว่า
ปั่นราคาก็ปั่นยังไงเราก็ไปซื้อเขาเราก็ไม่ได้ปั่นนะพี่นึกภาพออกไหมคือเราก็จะไม่ค่อยกล้าพูดราคาเลยโดนด่าเลยพี่คือต้องเข้าใจก่อนนะว่าไอ้ที่ของพวกนี้มันแพงเนี่ยบางทีมันมาจากของแต่งรถบิ๊กไบค์รถใหญ่ซึ่งราคาเขาสูงอยู่แล้วแต่เรามาใส่อยู่ใน Honda Wave ใช่พี่ City lights blur, pavement under my feet, catching the rhythm from the soul of the street. Dust on the vinyl, memories in the groove. Nothing to prove, just watching the skyline move. อย่างพวกวาวอย่างเงี้ยบางทีผมพูดตรงนะเวฟบางคันแต่งโหดกับบิ๊กไบค์อีกนะพี่ของแต่งบางทีเขาอย่างพวกวาวอย่างเงี้ยตัว20,000 กว่า 30,000อย่างเงี้ยพี่ใช่บางทีคนก็มองว่ามันคือบางคนอาจจะแบบอย่างเงี้ยเราซื้อของแท้170,000ใช่ไหมพี่ของปลอมก็มีที่มันแบบเป็นทำแบบตัว 5,000 คนอาจจะเห็นว่าภาพ 5,000 แล้วพอมาเจอภาพ170,000มันก็เลยดูแบบห่างชั้นกันเยอะพี่ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่มันเป็นคาร์บอนนี่มันคืออะไรอะจานพี่จาน TK คาร์บอนพี่อย่างคันเนี้ยหน้าหลังประมาณ150,000พี่จานแค่จานเหรอใช่ครับใช่อย่างเงี้ยไปละ70,000พี่ใช่มองไป70,000เทคโนโลยีมันของรถใหญ่ราคามันก็เลยค่อนข้างที่อย่างถ้าเวฟจริงๆที่ไฮไลท์ผมว่าจะไปอยู่พวกของมิเนียมอย่างพวกเนี้ยแล้วก็พวกล้ออย่างเงี้ยเมื่อก่อนเมื่อมาปีผมเด็กๆกับพี่เขาซื้อขายกันคู่ละ10,000หน่อยๆเองพี่11,500อะไรเงี้ยที่ผมจำได้นะยังไม่มีงบซื้อเลยต้องมาใส่ล้อแบบคู่700-800เลยพอวันนี้ต้องมาซื้อคู่ละ100,000นะพี่แต่ซื้อเพราะว่าของแต่งแพงถ้ามันถูกคนก็ไม่ใส่พี่นึกภาพออกไหมแล้วอย่างล้อเนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นล้อที่ตรงยุคไหมในสมัยก่อนอะไรเงี้ยเขาก็ใส่กันมาตลอดพี่แต่ว่าณวันนี้คืออย่างสวยๆมันมีน้อยพี่คือถ้าสวยๆคือ100,000 บวกหมดพี่ถ้าแบบว่าเป็นหมุดเจาะอะไรก็อยู่หลัก10,000 8,000 9,000 7,000 แล้วแต่สภาพพี่ที่ว่านี่เป็นมือ 1หรือมือ 2มือ 2พี่มือ 2เหรอถ้ามือ 1ในห่อถ้าเป็นลายที่หายากก็200,000 ทะลุเลยพี่ยังหาได้อยู่ไหมก็มีคนเก็บพี่แต่ว่าอยู่ที่จังหวะว่าพี่ตั้งหามีคนขายไหมเป็นของวินเทจแหละใช่อารมณ์ประมาณนั้นพี่เขาชื่อแบรนด์อะไรที่อย่างอากอนอากอนใช่ครับโมลาสเปนอะไรอย่างเงี้ยพี่อะไรอย่างงี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ให้ลูกค้าทุกคันก็ต้องไปไล่หาให้ทุกคันอย่างเงี้ยหรอส่วนใหญ่ให้ลูกค้าหายใช่พี่ให้อันนี้ให้ดำเนินเองอย่างอันนี้ผมซื้อมา110,000พี่คุณเนี่ยให้ลูกค้าพี่อันนี้เราไปหาให้ใช่ถ้าลูกค้าบอกว่าหาให้หน่อยก็จะไปหาใช่พี่เป็นรถนคมน็อตซิ่งเงี้ยอย่างล้อเขาซื้ออย่างเงี้ย320,000พี่ใช่เนี่ยล้ออันนี้ที่สุดของเวฟที่เขาว่ากันล้ออาร์กอนพีระมิดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อาร์กอนพีระมิดใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันยังมีล้อเป็นแบรนด์ยุคใหม่ๆอยู่บ้างไหมมีครับก็มีอาร์กอนเป็นตัวปีใหม่ๆก็มีแล้วเขาเล่นไหมเพราะว่าตัวปีก็เล่นแต่คือถ้าจะเอาแบบถึงกึ่งก็ต้องเป็นสไตล์แบบนี้พี่แล้วเราดูยังไงมันตัวเก่าถ้าอย่างเราเล่นเราดูออกพี่สีเสืออะไรเงี้ยมันดูง่ายพี่คือพี่เทียมยังไงมันก็ไม่เหมือนพี่แล้วอย่างนี้เราต้องบิวไหมไม่บิวก็คือจะเป็นราคาบิวเลยไม่ได้อีกพี่มันต้องออริจินอลพี่มันถึงจะแบบสีมันมีลูกเล่นของมันอยู่คือมันสีมันเฉพาะมันพี่แล้วสภาพอย่างเงี้ยไม่ได้บิวเลยเหรอไม่ได้บิวพี่ถือว่าอันนี้ก็ถือจะไม่สวยนะพี่หรอใช่ครับถ้าเท่ากับว่าเราก็ต้องไปตามหาที่มันเป็นมือสองสภาพดีใช่ครับพี่หรือของเบิกได้จะยิ่งดีใช่พี่ถ้าอย่าง24ข้างหน้าแพงพี่เดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกันเนาะพูดง่ายๆมันจะมีสิ่งที่เล่นแล้วก็มันแพงมันมีแพงแบบอะไรที่มันเป็นของบิ๊กไบค์กับที่เป็นของเก่าใช่ของเก่าของเวฟอย่างชุดสีอะไรพวกนี้ครับพี่ใช่ที่มันแบบเลิกผลิตอะไรเงี้ยครับพี่ชุดสีก็เล่นกันเหมือนกันชุดสีเวฟแพงไหมชุดสีเวฟก็แพงพี่เดี๋ยวนี้เริ่มจะแพงทุกตัวแล้วพี่เพราะว่าเขาเริ่มยกเลิกการผลิตแล้วชุดสีที่เราเคยซื้อ 4-5 พันอย่างวันนี้ก็ขาดชิ้นนี้ก็ต้องไปตามหาซื้อให้ครบชุดเลยไงครับพี่จากซื้อชุด 5,000อย่างนี้ก็ซื้อชุด 8,000 9,000 10,000อะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนมันยังพอเบิกได้ใช่พี่ใช่ครับแต่ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยได้เริ่มยกเลิกเนี่ยพวกบอดี้เนี่ยหัวแหลมเริ่มยกเลิกไปหลายตัวแล้วพี่ใช่มันเลยปีเขาไปเยอะแล้วใช่ครับใช่เหมือนบล็อกเขาเริ่มแบบว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยยกเลิกไปคือมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่หลังๆเขาก็จะเป็นแนวเล่นต้องชุดสีตรงใช่พี่ใช่ครับใช่แต่ละคันเนี่ยเขาจะเอาเป็นชุดสีตรงเล่มไหมหรือว่าแล้วแต่ชอบส่วนตัวคนเล่นแบบนั้นเยอะพี่แต่ผมไม่อินพี่เพราะว่าบางคนอาจจะต้องเป็นแบบสมมติใส่ชุดสีนี้ก็ต้องเป็นบอดี้รหัสที่เป็นสีนี้เริ่มต้นหัวนี้แต่ผมเฉยๆพี่ชอบชุดสีไหนก็สั่งชุดสีนั้นมาเฉยใช่อย่างชุดสีอย่างสีนี้หายากไหมก็ระดับกลางๆพี่มีระดับด้วยใช่ผมว่าไม่ได้ยากชื่อถ้ามีเงินซื้อได้พี่แบบ4-5 หมื่นอะไรเงี้ยครับใช่แต่มันก็อาจจะปั่นเบอร์ไปแบบ7-8 หมื่นแต่ซื้อจริงอันนี้อีกเรื่องนึงแต่ว่าราคากลางที่ผมเห็นก็4-5 หมื่นซื้อได้มันก็จะมีชุดสีที่หาง่ายหายากใช่ครับแตกต่างกันไปใช่ครับแล้วที่แบบ
ชุดสีที่หายากจริงๆมีอยู่ใน เนี่ย ห้อง จะ นี้ เป็นสีฟ้าเนี่ย สีฟ้า ใช่ ทำไมมันถึงหายากอะ ไม่แน่ใจสารตั้งต้นเขาก็ซื้อมาเกือบ200,000แล้วนะพี่ ชุดสีอะนะ ใช่ แต่ว่าเห็นเขาคุยกันไปว่าประมาณ2-3 แสนแต่ว่าก็ไม่เคยเห็นคนขายจริงๆพี่แบบ อ่าฮะ ที่มาตั้งขายชุดสีฟ้าครบทั้งคันอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ ขี่นี่ห้ามล้มเลยแล้วเนี่ย อย่าว่าแต่พี่เขาปาดชุดสีเสียก็ร้องแล้วพี่ เวลาที่เราทำเนี่ยลูกค้าก็ต้องมั่นใจในเราใน ใช่ ระ พี่ ดับ แต่ถ้าอย่างนี้ผมก็ไม่ปาดพี่ปาดไม่ได้หรอกพี่ปาดอย่างเงี้ยเลยมือสั่นเลย มือสั่นเลย ใช่ ว่าแค่ฟังราคาชุดสี ใช่ครับ แค่ล้มแหมก็เหนื่อยแล้วว่า ใช่พี่ไอ้ล้มอะผมว่ายากเพราะว่าพวกเนี้ยคือจะค่อนข้างพิถีพิถันนิดนึงพี่ อ่าฮะ ใช่ แต่เวลาที่เรา เข็นหรืออะไร จะ เงี้ยขนาดแค่เข็นพวกนี้ก็เหวอเลยเด็กๆมันก็เหวอเลยพี่ ไม่อยากเกี่ยงกันเข็นเลยพี่พวกเนี้ย โอ้โห แล้วก็จะเล่นกันพวกทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยพี่ อ่าฮะ ใช่ ก็ ครับ ทะเบียนมันก็ปกติ ใช่ อย่างที่ อ่าร ถใหญ่ ใช่ อะไรก็เล่นกันแต่ว่าหลังๆมอเตอร์ไซค์ก็จะไปเล่นกันพวกชุดสีจริงๆสารนั่งต้นเวฟมันไม่แพงใช่ไหม ใช่พี่รถถามว่าแพงไหมก็แพงกับตอนป้ายแดงนะส่วนตัวผมว่า เซอร์เลยตอนนี้เขาซื้อขายกันอยู่เท่าไหร่ เซอร์ถ้าเป็นบอดี้หัวแหลมนี้ก็ต้องมี 25,000-30,000นะพี่เบียดมือหนึ่งอะ แต่ว่าถ้าพี่ซื้อมาปุ๊บถ้าพี่จะทำใส่อะไรพี่ก็ต้องรีสโตร์รถใหม่ซึ่งหมดขั้นต่ำผมว่าหมดแค่ก็ต้องมี 50,000 ถึง 60,000นะพี่ทำให้มันใหม่ให้พี่รู้สึกว่าใหม่น่ะใหม่แบบกิ๊บๆอะต้องมี 50,000 ขึ้นมาพี่ใช่ก็เบ็ดเสร็จแล้วคือเอาง่ายๆผมว่าถ้าเป็นรถซื้อรถบวกทำสภาพอะผมว่าต้องอยู่ในเล้ง100,000อะอะไรแท้นะรวมน็อตจิปาถะอะไรเงี้ย อันนี้กรณีที่เราไม่ได้มาแต่งอะไรอย่าง ใช่ นี้ ยัง นะ ไม่ได้แต่งพี่ส่วนตัวผมนะที่แบบว่าถ้าคนเล่นจริง ๆ ที่แบบว่าที่ไม่ได้เทียมหรือว่าแบบขอว่าถึงหน่อยก็จะประมาณนั้นพี่เพราะเบิกหมดเลยไม่มืออะไรเงี้ยเบิกแบบ100%อ่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนเนอะ ใช่ครับ ถ้าใครแบบอยากจะแต่งแบบนี้ก็เตรียมงบไว้แต่ถ้าแบบอยากขับใช้งานแค่แบบย้อนวัยก็จะมีอีกงบหนึ่งที่เราบอก แล้วก็จะบอกเผื่อใครเห็นว่ารถธรรมดาผมก็ทำนะครับเพราะว่าคนชอบกลัวว่าแบบเราทำแต่รถแพงอะไรเงี้ยเราฝากผ่านบอกผ่านไปธรรมดาก็อยากทำพี่ คือพอเดินมาที่บ้านเนี่ยไม่เห็นมีคันไหนธรรมดาแล้วกัน ใช่จริงๆอยากทำเหมือนกันพี่ก็ทำได้หมดเลยแต่ว่าบางทีเราอาจจะแบบไปถ่ายรูปอะไรกับแพงๆเยอะไง คนก็เลยมองไม่ดีเลยทีนี้ จริงๆธรรมดาเราก็ทำ ทำพี่ทำ แล้วพอเรามาทำตรงเนี้ยเราก็เลยมาสร้างห้องนี้เพื่อ ใช่ สำหรับบิวเวฟโดยเฉพาะ ใช่จริงๆไม่ได้บิวเองหรอกพี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นแต่พี่แบบส่วนตัวเพราะว่าเสียงเสริงมันได้ไม่รอดออกไปข้างนอกใช่ ก็ทำ เพราะว่า ตรงนี้ ข้างบ้านผมเขาก็ลุงเขาเป็นตำรวจฟังนี้เขาเป็นตำรวจแต่ว่าเราก็ไม่เคยเราเพราะเราก็อยู่แต่ตรงเนี้ยพี่ก็เสียงดังอยู่ในนี้ใช่เพราะไม่ได้ทำเครื่องสตาร์ทรถนี้พี่ก็จะเป็นพวกงาน ประกอบ ใช่ครับใช่ครับ มันเซฟเสียงได้เยอะพี่ใช่ครับมันเซฟเสียง เดี๋ยวให้จ้าพาทัวร์ซะหน่อยดีกว่า ได้ครับพี่ Catching the rhythm from the soul of the street. Dust on the vinyl, memories in the groove. Nothing to prove, just watching the skyline move. นี่ต้องเนี่ยทำอีกคันหนึงตำรวจพี่เป็นผมขอทำเป็นรุ่น Lazada พี่ คืออะไรวะรุ่นลาซาด้า ก็คือ เป็นรุ่นลาซาด้า ใช่พี่เป็น Lazada จริงแต่ว่าพื้นฐานรถก็เต็มแบบนี้เลย ก็เครื่อง CNC หมดก็คือ Lazada ปกติก็คงต้องคิดว่าหลักหมื่นใช่ไหมพี่ต้องมี300,000นะพี่ ลาซาด้า ลาซาด้านี่คืออะไรลาซาด้า ใช่พี่แต่ว่าคือของอย่างอื่นมันแบบสิ้นเปลืองผมมีหมดใช่พี่ อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้คือรถเราเก่าเหรอ รถผมเองผมรออะไรอยู่เพราะว่าอะไรผมมาคันนู้นหมด หมายถึงว่าใส่ให้ลูกค้าไปหมด ขายไปหมดพี่เขาขอซื้อผมก็ขาย อันนี้คือยังไม่ได้กลับเพอรอเติมเลยพี่ อันนี้รอเติมของอะ เติ เนี่ ม ย พี่ใช่รถยังไม่ทันตันสตาร์ทเครื่องเลย อ๋อนี่ไม่ได้สตาร์ท ยั ใช่ไหม ไม่สตาร์ทเลยพี่ คันนี้เป็นคันที่เราเอาไป Impact ใช่ไหม ใช่ ที่บอกว่าเป็นรถ CIB ใช่สารฝันเหมือนกัน สารฝัน พี่ เหมือนกัน ชอบเหมือน ใช่ไหม กันใช่ ทำไมเดี๋ยวๆ ท่อมีมอก ท่อเดิมพี่ ท่อเดิมผ่าอะไรเงี้ยพี่ เพราะว่าคือจริงๆเขาก็ฮิตกันออริจินอลพี่ไม่ได้แบบว่าใส่ท่อสร้างอะไรเงี้ยพี่ อ๋อกลายเป็นตอนนี้กลายเป็นกระแสต้องใส่ท่อเดิม ใช่มันเดิม มันก็ดูแบบดูเรียบร้อย ใช่ ดี ครับ เนาะ ใช่ อ๋อแต่ที่เราบอกว่าโปรเจกต์ชุดสีนี้ยังไม่ถึงกับโหดมาก อันนี้จะเป็นเวฟไอ125 ใช่ แล้วอย่าง เขาเรียกเขียวลิมิเต็ดพี่ อันนี้เขียวลิมิเต็ด ใช่ อย่างเครื่องเนี่ยตรงเขาเลยไหม เครื่อง ตรงบอดี้เขาเลยไหม คือบล็อกเดิมมันเลยใช่คือเครื่องบล็อกมันเลยพี่125เดิมแต่ว่าแค่เราเปลี่ยนเป็นแข็งกลางเนี่ยจากที่มันเป็นบีเนียมหล่อก็เป็น CNC หมดเลยพี่ทั้งตัวเลยใช่ ไออย่างพวกเนี้ยที่เราเป็น CNC บิลเลตเนี่ย ครับ มันเป็นครอบสวยงามถูกต้องปะ ใช่เครื่องกลางก็เป็น CNC นะ
อ๋อเหรอ ใช่ CNC ทั้งตัวพี่ แต่ว่าสเต็ปพวกนี้ยังไม่ได้ถึงกับรถแข่งที่เป็นไอ้พวกเวฟ ใช่ อวตาร คือเครื่องอันนี้คือเครื่องลูกธรรมดาลูก 59 แบบไม่ได้ใหญ่เลยพี่แต่คือแค่เน้นแบบว่าทรงสวยใส่สวยงามนะ เอาง่ายแค่เป็นบิลเลตกรอบข้างนอก ใช่ใช่ อ่ะแล้วไม่ได้โมไส้เหรอคันนี้ ก็โมแต่ว่าไม่ได้แบบว่าไม่ใช่แบบว่าเสียงฮึมฮัมอย่างนั้นพี่ อ๋อไม่ได้โมขนาดนั้น ใช่ครับเพราะว่าเขาก็ยังอยากบอกว่าพี่ผมขอเสียงไม่ดังนะอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแล้วแบบ ใช่ เน้นแค่สวยงาม ใช่ครับ ไม่ จ ได้ ริงๆอ่ะถ้ารถมาสเต็ปเนี้ยจริงๆต้องเครื่องเป็นแบบพวกนั้นแล้วพี่ แต่ว่าเจ้าของแบบอยากได้แบบไม่อยากใช้ได้คันมือ อ๋อ ใช่ ก็ไม่ได้โมอะไรมากเน้นสวยงาม ใช่ เป็น ค ห รั ลั บ ก ขยับซีขึ้นมาไม่เยอะพี่ เสียงมันก็จะไม่ได้ใหญ่ ใช่ให้มันมี พวก ซาวหน่อยพี่ใช่ถ้าเดิมๆมันเงียบเลยเวฟอ่ะ เงียบกริบเลยพี่ ก็รถมันเป็นรถใจตลาดอะ ใช่ครับ เราจะมาอะไรได้ขนาดนั้นใช่ไหมอ๋อแต่นี่ชุดขาสตาร์ทเป็น มันเป็น CNC ที่วาง ขา CNC มันเป็นขามีเนียมนอกนะพี่ แต่ว่ามันเป็นบิลเลตพี่ อ๋อ มันยี่ห้ออะไรนะฮันวาน่าเลยสักอย่างอ่ะ นั่นน่ะพี่มันทุกอย่างมันมีนี่มันอย่างพวกนี้ก็เป็นแบบพักของแต่งหมดเลยพี่ของรถ MV นั่นแหละ อ๋อนี่ชุดอะไรนะอันนี้ ชุด เขาเรียก วาล์วปลดเลยพวกนี้พี่ วาวปลดเนี่ยที่บอกก็หลายตังค์แล้วใช่ไหม ใช่เนี่ยเฉพาะเนี่ยมันจะมีแค่ตรงนี้ แล้วก็พวกระบบสายวาล์วเนี่ยก็50,000แล้วพี่ เฉพาะชุดสายเบรกหลังก็ประมาณ60,000บวกแล้วพี่ เฉพาะชุดสายเบรกนะ เห็นเนี่ยเบรกแล้วจานเป็นคาร์บอนอีก ใช่ครับ โชคอันนี้ใช่ไหมล้อ ใช่ ที่ว่า ใช่ อันนี้ล้อเขาเรียกจตุคามใหญ่ไข่ปลาพี่ จะดูเขาได้ ใช่ ไข่ปลาชื่อมันยาวจังวะ ใช่ มันมีหลายลายพี่ มันมีหลายลาย นี่ล้อทั่วไปเหรอ ล้อทั่วไปครับคู่ 3,000อย่างเงี้ย แล้วพี่ดูความสีพี่ดูสันขอบมันจะไม่เหมือนกันพี่ อ๋อ เนี่ยพี่จะช่วงเคิร์ฟตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนพี่ลองดูมันจะโค้งๆแล้วล้อมันจะมันอัตโนมัติเลย แต่สีอะไม่สีไม่เหมือน แต่นะพี่ถ้าพี่ดูสีก่อนเบื้องต้นสีมันจะไม่เหมือนพี่ อ๋อฮะ ใช่ สีมันจะแบบมันจะแบบ อันนี้มันของมันเองนะพี่ ไม่ได้แว็กไม่ได้เติมไม่ได้แต่งมันนะ อันนี้เราก็ว่าเป็นมือสองด้วยใช่ไหม ใช่ครับ โหแต่มือสองอันนี้ก็ถือว่าสภาพโอเคเลยนะ ใช่ ขัดเอาหน่อยนึงแค่ ครับ เขาเล่นกันลึกมากเลย ใช่ อันนี้คันนี้ที่บอกว่าเป็นสเต็ปธรรมดา ใช่ธรรมดาก็ประมาณสัก300,000-400,000 ธรรมดาพี่อันนี้เริ่มต้น อันนี้เริ่มต้นเหรอ ผมเขียนให้ดูนี่ แต่อันนี้จะไม่ใช่เดิม ขนาดนั้น ใช่ครับ ก็คือของแต่งมีของทุกอย่างที่มันต้องมีตอนเนี้ยพี่แกนดำโชคหน้าสเลดอะไรเงี้ยพี่โทษนะครับ โชคหน้าสเลดคืออะไรวะเนี่ย เนี่ยช่วยโชคหน้าเขาเรียกสเลด6สเลด6 อ๋อมันสเตทอ๋อเขาเรียกกันสเลด น้ำกระสะบัดเพิ่มอีกตัวหนึงพี่เป็ แต่นี่มันก็มีแล้วการสะบัดอยู่แล้วไม่เหรอ ก็แต่ละโปรเจกต์กับชุดใหญ่ใช้เวอร์แล้วพี่ จุดใหญ่เวอร์เลยเหรอ ไม่ก็จะทำรถประกวดด้วยแหละพี่ อ๋อคันนี้ใช่ไหม ใช่ครับ ที่ว่าแพงๆคือไอชุด แมกนีเซียม2ตัว 2 ตัวของโอลินอันนี้ ใช่ครับ อย่างที่ว่านี่มันคือมือหนึ่งหรือมือสองครับ มือสองด้วยมือหนึ่งด้วยพี่ราคาไม่ได้หนีกันเลย แต่เบาะไม่เล่นเบาะซิ่งเหรอ เบาะเดิมเลยพี่ออริจินอลเลย อ๋อ แต่มีโครงการจะทำแบบเบาะเป็นแบบผ้าแบบสวยๆอยู่ทำมาขายอยู่เพื่อนผมคิดกันอยู่ แต่ส่วนใหญ่จะเล่นเบาะเดิม เบาะเดิม อันนี้เบิก เบิก ยังเบิกได้อยู่ ใช่ครับ อ๋อแต่นี่ชุดเขาเรียกนะอันนี้จับหลังก็จะเป็น CNC หมดแล้ว พวกไฟยังไงก็น่าจะต้องเบิกหมดอยู่แล้วนะ เบิกออริจินอลเลยพี่ไฟเดิม บางอย่างก็จะมีคลิปออริจินอลเอาไว้ แล้วก็จะใส่ของแต่งเพิ่มเข้าไปเนาะอันนี้พวกจอไมค์ก็ยังเป็น ๆเดิมเบิกเลยพี่ อันนี้เป็นไมล์ลิมิเต็ด อันนี้ลิมิเต็ดด้วย ก็ตรงชุดสีอะไรเงี้ยพี่ อ๋อจะตรงชุดสี ใช่ ก็เพราะว่าไอ้นี่ที่บอกก็คือเป็นเขียวลิมิเต็ดอยู่แล้ว ใช่ ก็แล้วมันดูยังไงที่มันแตกต่างกับตัว มัน อื่น เป็น อะ จอสีเทาๆเห็นไหมพี่ อ๋อที่สีเทาเนี่ยนะ ใช่ครับแต่อย่างเงี้ยจะเป็นจอแต่งแล้วเป็นจอทาเกอะไรเงี้ย จอทาเก เปิดดูนะแต่นี้ก็ล้าแล้วพี่เดี๋ยวนี้เขาใส่จอกันแล้ว แต่ว่าผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว หมายถึงว่าอันนี้เริ่มเก่าไปแล้วเหรอเขาใจ ก็มันยังไม่ได้เก่าหรอกพี่แต่ แต่ ว่า มันก็ดูทันสมัยตรง ใช่มันทันสมัยแต่มีเขาใส่เดี๋ยวนี้เขาใส่ฟูลเทคอะไรกันเนี่ยแต่ว่า มันยัดพอ เขาก็ทำกรอบอย่างเงี้ยแหละพี่ อ๋อเหรอแล้วแต่มันดูเรียบร้อยดีนะ ใช่ครับ แล้วก็ทำ CNC ให้มันเข้ารูปกับตัวนี้ ใช่ครับ ก็เท่ากับว่ามันก็จะใส่ได้เฉพาะแค่ของทาเก ใช่ รอบมันถึงหมื่นเลยเหรอ เวฟถึงพี่ เวฟถึงเหรอ หมื่นกว่าพี่ หมื่นกว่าเลยเหรอ ใช่ ไม่เอาเรื่องว่ะ ผมเห็นผู้ใช้คิงเปิด12,000 13,000 หืม ไม่ยกเหรอยกปะ ไม่แน่ใจพี่ผมโบ้ขับกันไม่เร็วพี่ อ๋อเรียนทรงอ๋อแต่มีวัดโวลต์ ไม่แต่ว่า วัดเทมป์ ธรรมดาก็อย่างคันนู้นก็10,000หน่อยแล้วพี่11,500อะไร อ๋อ เงี้ย เดิมๆก็หมื่นแล้วเหรอ เฮ้ยเดิมๆไม่ถึงหรอกพี่แต่ว่ารถที่เราทำแบบเครื่องแล้วก็ แก้หมื่น ใช่ คืออย่างรถโชว์ที่เราเห็นเนี่ย เครื่องจะไม่ใช่สเต็ปรถแข่งเลย ไม่ใช่เลยพี่ โคนละสเต็ปเลย ไม่ ใช่ แรงเลยพี่แต่มันเท่พี่
อ๋อเราเน้นอันนี้เราเน้นสวยงามกันอย่างเดียว ใช่ครับใช่ครับ สวยงามแล้วก็เงามากเลย ใช่พี่ เงาแบบขับกันบ้างไหมเนี่ย คันนี้เผื่อไม่คันนี้น้องก็น่าจะไม่ค่อยได้ขี่พี่รถโชว์ยกไปโชว์อย่างเงี้ยพี่ ออกงานอะไรอย่างงี้เนาะ ใช่ อย่างชุดสีอันนี้ถือว่าหายากไหม ใช่ก็มีคันนี้แหละที่จะแรงกว่าเขาก็คือชุดสีเลยพี่แล้วก็พวกปั๊มนิชชินเป็นหมุดตั้งนิชชินอะไรอย่างเงี้ยพี่ หมุดตั้ง มันเป็นหมุดตั้งแต่เป็นปั๊มนิชชินก็เป็นปั๊มที่หายากอะพี่เพราะมันไม่มีราคากลาง แต่บางอย่างเนี่ยมันคือเป็นของเล่นในยุคเก่าด้วย ใช่พี่ อันนี้ผมก็ยังเข้าไม่ถึงแต่ว่ามันแพงแน่ๆไอ้2อันเนี้ยพี่ ใช่ อันนี้คือลูกค้าหามาใส่มา ใช่ ให้เรา อันนี้ของน้องเขาทำอยู่แล้วก็คือไปโชว์ด้วยกันมา ยังไม่ได้กลับบ้านน้องเขาเป็นร้านน็อตพี่คันเนี้ย อ๋อ นคมน็อตซิ่ง อะไรนะโชคสเลด อันนี้โชคอันนี้เขาเรียกสเตทพี่ สเตน ใช่2 คันเนี่ย2 คันหน้าหลังเนี่ยสเตทพี่ที่ไม่ใช่ของปีใหม่ที่เป็นแบบว่าที่เป็นคือของแท้ที่เป็นปีเก่าพี่ ใช่แต่ว่าที่ผมเรียกกันสเลทคือเป็นตัวที่ทำมาใหม่ อ๋อ ใช่ครับ คือถ้าเป็นสเตทก็จะเรียกว่าสเตท ใช่ผม พวกปีเก่า เรียกกันให้เข้าใจง่ายๆเฉยๆพี่ แต่สเลดคือของปีใหม่ ของปีใหม่ใช่ครับ แต่จริงมันคือสเตทนี่แหละ ใช่ครับ ก็เหมือนรีโปรดักอะไรประมาณนี้ที่เขาว่ากัน แต่พวกนี้คือแท้ออริจินอลอะไรเงี้ยพี่ใช่ราคาต่างเยอะนะพี่ หรอ ใช่ แล้วถ้าแบบเป็นวินเท ส จ เลดก็คือ2-3 หมื่นถ้าวินเทจนี่ก็100,000 กว่าเลยพี่ใช่ครับ ทางนั้นนี่แบรนด์เดียวกันเนี่ยนะ ใช่อย่างอันนั้นบิวก็เป็น100,000พี่ก็100,000 บวก แต่อย่างเงี้ยถ้าออริจินอลนี่100,000 กลางๆเลยพี่ โอ้โห ใช่ อันนี้ก็เบรกคาร์บอนเหมือนกัน ใช่ครับอันนี้เป็น UFR รุ่นนั้นเป็น UFO พี่ชื่อรุ่นมันอ่ะใช่อันนี้เขาเรียก UFR ชื่อมันแปลกดิแต่ละอันอ๋อเนี่ยเหรอเบรกนิชิน นิชินแล้วก็เป็นจานคาร์บอน UFO UFR เนี่ย UFO โอ้โห ใช่ นี่ใช่ป่ะที่เราบอกว่าตัวนี้ก็ไอ้ล้ออาร์คอนเลยนี่ใช่ไหม อาร์กอน เลยเนี่ย อาร์กอนพีระมิดพี่ พีระมิดด้วยพีระมิดคือตรงไหนเขาเรียกพีระมิดเนี่ยเหรออย่าบอกนะ ใช่ประมาณนี้เห็นเขาเรียกกันนะเราก็ เหมือนสันมันเหรอพี่ เพราะดูอันนี้มันจะมีสันต่างหาก ใช่ ไหม แต่พีระมิดในความหมายผมคือล้ออาร์กอนที่สุดแล้วนะ สุดของหุงโลหะ อ๋อคือแบบสุดของ ผม ไอ้นี่ใช่ไหมก็คือเป็นพีระมิดคืออยู่ สุดของเวฟพี่ อย่างนั้นนะเข้าใจไง ถ้ากับว่าล้อชุดนี้คือสุดของเวฟ ใช่ครับ เข้าใจตรงนั้น ที่คนเขาเข้าใจกันนะ อ่า ที่คนเขาหวยหากัน ไอ้ ว่า พีระมิดมันก็สุด คือของเวฟที่ นี่คือ ใส่เวฟ อาร์กอน ใช่ครับ เนี่ยเหรอแล้วมันดูยังไงว่าถึงตัวนี้ถึงเป็นตัวที่ท็อปสุดอะของเขาอะหรือว่าสี มันมีน้อยพี่ด้วยราคาพี่ ผมก็ซื้อไม่ไหวแล้วคน อันนี้คือสีออริจินอลเลยปะ ใช่ครับ อย่างชุดนี้นี่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะที่ 300,000 บวกพี่ เจ็ดเป็ด ร้อยอย่างเดียวเนี่ยคนก็ใช่ครับล้อมเดียว ไม่กล้าขี่เลยมั้งเนี่ย ใช่ 300,000 บวกนี่คือมือสอง ใช่ครับ กรีดแล้วหาได้อยู่ไหมเดี๋ยวนี้ มีคนขายอยู่พี่มีคนขายอยู่ครับแต่มีไม่เยอะหรอกพี่ ที่คนจะกล้าซื้ออะพี่ใช่ มีไม่เยอะที่คนจะกล้าซื้อใช่ไหมถ้าขนาดเล่นเบมโบก็จะเบมโบขนาดจะ ก็คือจริงๆ ถ้าบ้านผมที่แบบคนที่มักขี่กันมีคันนี้ที่เป็นนิชชินคันเดียวพี่ หายากกว่าไหมถ้าพูดถึง ก็คือยากกว่าคนเล่นเฉพาะกลุ่มพี่ แต่คือแบมโบสากลใช่ไหมนะพี่ แต่ว่าอันเนี้ยคือแพงพี่แต่ว่าคือของหายากเลยแหละ มันก็มายันปั๊ม ใช่ ตัวปลดจะเหมือนกัน เหมือนกันใช่แต่อยู่ที่เราเดินสายไปท่าไหนอะไรเงี้ยพี่ อันนี้ก็คือเป็นคันแห้งเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้จะเป็นแห้งแบบว่าน้ำมันพี่เป็นคันน้ำมันพี่แต่เป็นเหมือนน้ำมันกดเฉยๆแต่ว่าอย่างข้างหน้าจะเป็นแห้งเหมือนกันแต่เป็นสาย การ ใช่ ดูมันก็จะมีเสียงเหมือน ใช่ครับ พวก นี่ก็มีเสียงกันแต่อันนี้เป็นน้ำมันเป็นชุด181 ซีซีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ไม่ได้แบบลูกโตอะไรขนาดนั้น ก็ถือว่าใหญ่พี่แต่ว่าไม่ได้มีความเร็วแบบแรงม้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ ถ้าเป็นสไตล์ของพวกเราก็จะไม่ได้ขยายลูกอะไรขนาดนั้น ใช่ครับ เป็นช่างใหญ่เหรอ ครับผม คอยประกอบทุกคัน ใช่ทุกคันครับแล้วส่วนใหญ่ แล้วเครื่องประกอบด้วยปะ ก็จะส่งพวกร้านน้องๆ พวกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ แต่ว่าจะทำสภาพไปก่อน อ่า แล้วก็ค่อยไปขึ้นเครื่องที่หลัง หลักๆ เราจะเป็นแนวแบบว่าประกอบไอ้พวกสวยงามพวกนี้ใช่ปะ ใช่คอยปาดอะไรเข้าอะไรอย่างเงี้ย ปาดชุดสี ได้ข่าวว่าชุดสีราคาเอาเรื่องเลยนี่ ใช่ถ้าเป็นสีฟ้านี้น่าแสนไปปลาย แล้วเวลาปาดไม่มือสั่นเลยเหร ก็ อ มีนิดนึงเลย ห้ามพลาดเลยใช่ปะ ใช่ อย่างพวกนี้พอเราปาดอะไรเสร็จไปแล้วเนี่ยเราเก็บสีด้วยป่ะหรือไม่ใช่เลยไม่เลย ครับใช่แต่อันนี้เขาทำพวกทำมาแต่จะเป็นคันโน้น อย่างคันนี้ใช่ไหม ใช่ อย่างคันนี้เราก็คือประกอบเองแล้วต้องคอยปาดส่วนใหญ่มันปาดเยอะไหมถ้าอย่าง ก็ ที่เราแต่งกันอะ ที่ทุกชิ้นเลยพี่พวกเนี้ยปาดหมดใส่อะไรของเข้าไปปาดหมดชกหลังปาดหมด อ๋อเพราะตรงนี้ใช่ไหม ใช่ เวลาที่เรา เหมือน ใส่ ใส่ปั๊มบนเข้าไปใส่ประกับเข้าไปก็ต้องปาดจะใส่กระปุกก็ต้องปาดอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องปาดเนียนๆเพราะว่าเราจะไม่ได้เก็บสี ใช่ แต่ก็ขัดเคิร์ดให้มันเนียน ดูไม่ออกกันนะถ้าพูดถึงอะนึกว่าแบบว่าแบบเราแต่งเติงเสร็จแล้วไปเก็บสีทีคือพวกนี้ห้ามเก็บสีใช่ไหม พวกนี้จะเน้นแบบชุดสีเดิมเลย ถ้าอย่างชุดสีเดิมๆถ้าเราใส่ของแต่งมันปาดกี่จุดอะ โอ้
ถ้าชกหลังจะมีชกหลังปั๊มบนประกับอะไรเงี้ยพี่การสะบัด เนี่ยอาการสะบัดปาดได้แน่ตรงนี้ ใช่การสะบัด โอ้มันปาดในชิ้นนี้เลยฮะ ใช่ครับพี่ ชกหลังก็จะมีปาดตรงนี้ ใช่ เฮ้ยแต่พอมาสังเกตดีต้องปาดให้เป็นในนี่ด้วยเหรอ ใช่พี่ต้องเน้นนะพวกเนี้ยเขาต้องโชว์งานปาดด้วยยุคสมัยนี้ อ๋อต้องโชว์งานปาด ใช่ ด้วย นี่มันพอดีไอตัวปรับแล้วอย่างนี้เรายังสามารถปรับได้อยู่ปะ ปรับไม่ได้ ปรับไม่ได้ ใช่ก็คือจะปรับก่อนแล้วก็ค่อยใส่เข้าไป อ๋อ คือเราต้องเซตก่อนเลยอะแล้วก็ปาดทีเดียว แต่คือที่เราปาดเพราะว่าเราจะต้องโชว์ตัวปรับแบบนี้เพราะว่าชุดสีเขาก็ถ้าคันไหนมันยังหาไม่ยากมันก็ดูไม่ค่อยเก่งนะแต่เราก็คงปาดจนชินไปหมดแล้วมั้งป่านนี้ ก็ ใช่ไหม ไอ้พวกเนี้ยจะค่อนข้างเก่งนิดนึงเพราะมันค่อนข้างแพงพวกคันนี้ก็จะเป็นพวกรายละเอียดเป็นน็อตขึ้นใหม่ที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบซื้อทั่วไปได้ก็คือขึ้นจากพวกน็อตจุกจิกชุดสีอะไรพวกเนี้ย อ่าฮะ จะเป็นลายเดียวกันทั้งหมด เครื่องจะไม่ค่อยได้โมอะไรเยอะลูกก็ยังเป็นประมาณ50 กว่าอยู่ใช่ไหม 50-60 ต้นๆอะไรเงี้ยครับ อ่าฮะเวฟจอดซะไม่รถตัวเองไม่มีที่จอดแล้วนะ ใช่พี่ ซิโลโคไปจอดข้างนอกกันนะ ใช่มันล่มหน่อยล่มหน่อย อันนี้ของลูกค้าหรือของเรา ของพี่น้องๆกันหมดเลยพี่ ก็รอออกงานช่วงนี้ออกงานบ่อยพี่ ก็มาไว้ที่นี่ทีเดียวเวลา ใช่ครับ ขนก็ขนทีเดียว ไว้ทีเดียว ไอ้รถเราคือเป็นโครงอยู่ ใช่แล้วเรากำลังเติมของอยู่พี่ ไอ้ฝั่งที่อยู่ตรงเนี้ยแตกต่างกับข้างในยังไงอะครับ ก็จะเป็นเซ็ตกลางๆพี่ไม่มีเครื่อง อันนี้คือเซ็ตกลาง เป็นเครื่องแบบเครื่องที่เป็นอัพสเต็ปแบบว่าเป็นแบบมีเขาเรียกว่าอะไรมีเสื้อมีฝาอะไรเงี้ยพี่แต่ว่าเป็นแข้งเดิมๆออริจินอลอะไรเงี้ยพี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่ ใช่ครับ เผื่อคนสามารถมาให้ ใช่ ชาร์ปทำได้ในงบประมาณที่ไม่สูงมาก สัก7-8 แสนหมดพี่เนี่ยเดี๋ยวที่เรียงๆอยู่นะครับใช่จะไม่มีอะไรแต่ก็มันจะมีแมกนีเซียมหมดพี่เนี่ยแถวตอนนี้มีแมกนีเซียมหมด เหมือนไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไรอยู่ดี ใช่พี่ เอาจริงๆที่ราคามันสูงก็เพราะไอ้ การสะบัด การสะบัด แล้วก็ตัวล้ออะไรเงี้ยพี่ ไอ้การสะบัดแมกนีเซียมเนี้ย ใช่ครับ ไอ้ของโอลินเนี่ย ใช่ปั๊มที่วันที่ซื้อวันนั้นไม่แพงวันนี้แพงหมดพี่100,000 บวกหมดพี่ปั๊มสีเข้มเนี่ย ไอ้เบมโบเนี่ยเหรอ ใช่ครับ อ๋อนี่คือสีเข้ อัน ม นี้คือสภาพสีเข้มในอย่างนั้นถ้าอ่อนก็คือจะเป็นอย่างนั้นพี่ อ่อนคือเป็นอย่างนั้น คือเสีย ราคาต่างกันเยอะไหม ต่างครึ่งๆเลยพี่ ทำไมเข้มถึงแพง ใครไม่รู้เป็นคนตั้งเกณฑ์พี่ ใช่ผมไม่ได้ตั้งด้วยนะ อ้าวเหรอ ใช่ผมก็ซื้อแพงเหมือนเขานั่นแหละ ตัวนี้ผมก็เพิ่งซื้อแสนหน่อยพี่ คือเราไม่รู้หรอกเพราะเราก็ซื้อมาท่าน ถ้า นี่แห เรา ละ ก็ซื้อเหมือนกันใช่พี่ถ้าใครบอกปัดราคา เราก็ซื้อราคาที่ปัดเหมือนกัน คือเข้มมันปีเก่ากว่าอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับใช่ อันนี้สเตทหรือสเลด สเลดพี่สเลดมันจะเป็นสเลด พอเป็นสีดำเงี้ยเหรอ ใช่ครับ แล้วเราคือสีดำมันเป็นปีใหม่ มันมีสีดำปีเก่าด้วยพี่แต่ว่าก็เจอดดีเทลยากกันอีกทีนี้มันก็บอกยาก มันเยอะเลย ใช่ครับ อย่างล้อเนี่ยอะไรนะ นั่นเนี่ยอันนี้ก็ปี10ว่าพี่มันสีมันเอกลักษณ์มาเลย อ่า ใช่ อันนี้ก็คือปีเก่า ใช่ปี10ที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่ คือบ้านผมจะเป็นล้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอาร์กอนปี10เป็นหลัก อาร์กอนเป็นหลักเพราะนี่ก็คันนี้ก็อาร์กอน ใช่ ใช่ไหม ปี10มาแต่สีมันจะดรอปกว่าหน่อยแค่แบบสภาพมันอาจจะแบบเก่ากว่านิดนึงอะไรเงี้ยพี่ใช่ครับ แต่อันนี้พอมาดูเราก็รู้เลยว่า อ่า เป็นของมือสองใช่ไหม ใช่ครับ แล้ว สองหมดพี่ส่วนใหญ่สีมันคือที่เขาเล่นกันเพราะจริงๆมันจะมีปี03 08อะไรเงี้ยด้วยพี่แต่คือนิยมคือปี10 อันนั้นมันเก่าไปเหรอ มันสีมันจะอ่อน อ๋อก็คือต้องเป็นท่านี้เกือบหมด ๆใช่ครับ แต่แข้งที่เป็นแข้งเดิมอย่างเงี้ยราคาถ้าเทียบกับบิลเลตอะครับ อันนี้ก็ออริจินอลเลยแข็งไม่ได้แพงอะไรพี่ อ่า ใช่ครับก็มีสเต็ปทำเครื่องแบบ3-4 หมื่นอะไรเงี้ยพี่ ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นอย่างนี้ก็ทำเครื่องนิดหน่อย ใช่ครับ FCC อะไรเงี้ยพี่คือจะเป็นปั๊มพวกนี้เมื่อก่อนซื้อกันตัว 55,000วันนี้ก็ซื้อ100,000 บวกนะพี่ เนี่ยปั๊มพวกนี้เมาส์นรกพี่ ราคาขึ้นพี่ อันไหนคือเมาส์นรก เนี่ยเขาเรียกกันเมาส์นรกพี่ สับแต่ละสับ ใช่เนี่ยเมาส์หมดเลยนะพี่เนี่ย3คันนั้นเมาส์นรกหมดเลยพี่ตอนนั้นซื้อกัน5-6 หมื่นเองพี่วันนี้ซื้อขายกัน 90,000 แสนพี่ใช่แล้วซื้อจริงๆนะพี่เขาซื้อขายกันจริงใช่ครับ ไอ้เมาส์นรกเนี่ยคือชื่อรุ่นของเบมโบตัวนี้ ใช่คนไทยตั้งพี่ คนไทยตั้งใช่ไหม ใช่ แต่ทรงมันทรงเดียวกันจริงว่ะ ใช่นะคือเมาส์นรกอันนี้เขาเรียกตะภาพอันนี้อย่างเขาเรียกตะภาพ ตะภาพ ใช่ มีเมาส์มีตะภาพอีก ใช่ไอ้เขาเรียกตะภาพไม่รู้ใครตั้งนะพี่ ใช่ แล้วตะภาพกับเมาส์อันไหนแพงกว่ากัน เมาส์ ถ้าเข้มเหมือนกันที่ท่าเดียวกันเลยพี่ท่า100,000 บวกอะไรเขาเรียกกันท่า100,000 บวก อ๋อมันมีสีเข้มกับ ใช่ สี ใช่ อ่อน ครับ สีเข้มคือปีเก่า ใช่จะแพงหน่อย สิ่งที่เวฟเขาเล่นกัน เครื่องก็จะเป็นท่าเครื่องเดิมหมด ใช่พี่เครื่องเดิมอัพลูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ของเราอะแก๊งเราจะขยายลูกสักกี่ ลูก มิล 59-60 มิลอะไรแค่นั้นเองพี่เพราะเป็นสเต็ปไปขี่เล่นเพราะว่าเน้นแบบยังขี่อยู่แบบว่าเน้นแบบว่าอยากขี่ได้ขี่แบบยัง
อย่างสตาร์ทได้เลยอะไรเงี้ยพี่ขี่ได้เลยอะไรเงี้ย มันยังประหยัดน้ำมันอยู่ไหมเนี่ย ประหยัดอยู่ครับพี่ใช่ เพราะจริงๆเวฟเนี่ยเขาออกแบบมา เพื่อ เป็นรถประหยัดน้ำมัน ใช่พี่แล้วมีคันนี้น่าจะมีคันนี้คันเดียวที่เดิมสนิทพี่ อ๋อเหรอ ใช่เดิมแบบเงียบๆเลยคันนี้ หมายถึงเครื่องใช่ไหม ใช่เดิมสนิทแต่มันน่าจะมีคันนี้คันเดียว แต่ไอของที่ใส่ไม่เดิมแล้ว ไเดิมใช่แต่ว่าของแต่งอะไรก็ที่วัยรุ่นต้องมีก็มีหมดพี่ ฟิลไม่ได้หวือหวามาก ใช่ครับไม่มีเครื่องเดียว ขับ แต่ ล่น ก็แพงเหมือนกันเหมือนเดิมพี่ก็มีแกนลุ้งอะไรเงี้ยพี่แล้วก็เป็นพวกแมกนีเซียมลอสซี่อะไรเงี้ยก็มีหมดใช่ แมกนีเซียมนี่ทำไมบางคันมันเป็นคู่บางคันมันเป็นเดี่ยวอะ ไม่ไอ้คู่นั่นคือสิ้นเปลืองแล้วพี่จะเป็นเรื่องภาพออกมาเบิ้ลอ๋อ ใช่เบิ้ล ไอ้ เรียก ที่ ว่าเบิ้ล ไอ้ที่มีคู่คือ เบิ้ลไม่มีอะไรเลยพี่ โถ่ เบิ้ล มันก็เลยยิ่งแพงเขาไปอีก ใช่ครับใช่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะไอ้ราคาเนี่ยอย่าบอกนะต่อชิ้น ต่อชิ้น เช็ด ใช่ เป็ด ครับใช่ก็คือถ้าช่วงหายากๆก็คือ2อาจจะ200,000โอ้200,000 เดือดแล้วทำไมบางคันอย่างสอง อ่า ทำไมถึงมาไว้ตรงเนี้ย ก็เป็นตัวสั้นพี่เป็นตัวสั้นจะอยู่ที่คอพี่ อืม ใช่พวกนี้เป็นตัวกลางที่อยู่ข้างๆโค้งเป็นตัวกลางกับตัวยาว อ๋อ ใช่ แล้วจริงๆเขาต้องใส่2อันหรืออันเดียวก็เหลือเฟือแล้ว ก็ถึงแล้วแต่งบเลยพี่งบเยอะก็เบิ้ลได้พี่ อ๋อ เบิ้ลได้ ก็อย่างข้างในที่จะใส่ไป3ตัวนั่นแหละครับพี่ อ่า ใช่ เพราะข้างในจะมีตัวกลาง2 ก็จะใส่ที่คอเพิ่มอีก1อะไรอย่างเงี้ย อ๋อแล้วเดี๋ยวจะมาใส่ชุดนี้เพิ่มอีกหนึ่ง ใช่ คือกะว่ารถไม่ต้องสะบัดกันเลยใช่ป่ะ มันไม่สะบัดอยู่แล้วล่ะพี่ก็คือเน้นเบิ้ลเฉยๆพี่ อ๋อเน้นเพื่อนเฉยๆแล้วแบบไหนแพงสุด แบบไหนเพลงสูตรก็จะเป็นพวกตัวติดรถอะพี่ อ๋อ อันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้เมื่อก่อนซื้อขายกันหลักหมื่นทุกวันนี้ก็200,000นะพี่ใช่ครับ ด้วยความที่มันหาไม่ได้แล้วใช่ไหม ใช่ครับ เพราะนี่ก็ตามสภาพเลยเนาะ และไม่ได้คำว่าหาไม่ได้ก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็คนหาเล่นเยอะพี่เป็นของแบบที่แบบ ต้องใส่ ต้องใส่ใช่ครับพี่ เป็นของที่ต้องมี เป็นของที่ต้องมีพี่ใช่ ก็เลยใส่กันคราวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าแย่งกันใส่แย่งกัน ใช่ค หา รับใช่พี่ ราคามันก็เลยดีดขึ้นมา น่าจะเป็นแก๊งหนึ่งที่ทำให้ราคามันเปลืองอะพี่ ผมมั่นใจเลย ผมพูดได้เต็มปากใช่ ถ้าผมขายกันตลาดวายอะ เนี่ยที่อยู่ที่บ้านน่ะกี่คันอ่ะใส่ทุกคัน ใช่พี่เกือบทุกคันใช่ไหมครับว่าเกือบทุกคันได้พี่ ถ้าผมขายพร้อมกันผมว่าตลาดวายแน่นอนอะ เติม เดิมไม้ไม่น้ำไม่เฉยพี่ไม่มีอะไรเป็นของแต่ง อ๋อ เนี่ยพวกนี้ออริจินอลเนี่ยไม้ฟ้าเนี่ยอ อ๋ อ อ ริ นั่น จิ ไม นอล ไมโอจี หน่อยใช่ อันนี้ไมออริจินอล ใช่ แล้วแต่คนชอบตามชุดสีไป ใช่ครับลายชุดสีไป มันชุดสีมีเยอะพี่ ชุดสีลายมันเยอะมากเวฟอะ อืม ลายแบบเยอะจริงๆพี่ ไม่ได้หายากมากใช่ไหม ไม่ได้หายากแต่พวกนี้ก็เริ่มละอันเนี้ยชุดลายอันนี้เริ่มละ สีบอลเนี่ยเหรอ ใช่ครับเป็นเขาเรียกเป็นตัว X คาบูเริ่มหายากแล้ว อ๋อ ใช่ติ๊กเกอร์เริ่มแพงพี่ชุดสีซื้อได้ แต่ติ๊กเกอร์แพง แล้วเวลาเราซื้อชุดสีมันไม่มากับติ๊กเกอร์เหรอหรือต้องซื้อแยก เดี๋ยวคือติ๊กเกอร์จริงๆอะมันมาเป็นชุดพี่แต่เนี้ยติ๊กเกอร์มันยกเลิก โอ้โห ใช่ ก็เลยต้องหาที่คนเก็บจากที่ซื้อชุดหนึ่งแบบหลักร้อยถึงพันล่าสุดซื้อ 4,500อะไรเนี้ย แค่ติ๊กเกอร์นะ ใช่ครับใช่ เดี๋ยวก่อนนะเวฟเอสก็เท่ากับว่าเป็นปีที่มันยังเป็น คาบู คาบูอยู่ ใช่ตัวหลักเป็นคาบู อ๋อ จริงๆคนอ่ะมาคิดไอ้ตัวเนี้ยตรงรุ่นกันเยอะ แล้วอยู่ดีก็กลับมาหาใส่พวกนั้นกัน อ้าว ไม่ตใช่ปกติคนจะคิดเนี่ยไอ้บางลมไม้ฟ้าเนี่ยพี่ก็คือเป็นสีตัวลายนี้แหละ อ๋อถ้ามาดูสังเกตอีก ใช่ ที ใช่ ข้างในกับข้างนอก จะ ใช่ ไฟหน้าจะไม่เหมือนกัน ใช่นี่คือเนี่ยคือไฟเลี้ยวบังลม อ๋อนี่ไฟเลี้ยวบังลม เนี่ยคือแถมนั่นคือไฟเลี้ยวบังลมหมดเลย อ๋อ ใช่ครับ อันนี้คือที่เล่นกันใช่ไหม ใช่ที่คนเขาฮิตอ่ะคือฮิตที่สุดก็คือจะเป็นเนี่ยจะเป็นบอดี้นี้แหละ อ๋อ ใช่ครับ อ๋อไฟเลี้ยวบังลม ใช่ ปีเก่า ใช่ เป็น ปี54เขาเรียกกันไม้ฟ้าปี อืม 54ใช่บอดี้ยอดฮิตคือรถเดิมๆแห้งๆขายกัน4-5หมื่นอยู่เลยพี่ โหก็ถือว่าเอา แต่คือ เรื่ แห้ง นะ ที่ว่าก็ต้องทำใหม่อยู่ดีพี่ พี่ก็ต้องมาเสียตังค์แบบว่าเก็บสภาพอยู่ดี แห้งคือโครงอ่ะ ใช่อาจจะเป็นใช่พี่อาจจะเป็นแบบว่ารถไม่แบบไม่อะไรอย่างเงี้ยคือซื้อ ปกติ พื้นฐานดีๆมันก็ทำต่อง่ายพี่ อ๋อ ใช่ เหมือนพี่ซื้อ3ประตูไม่ผูกไม่อะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ครับ อ๋อ นี่จะเป็นแก๊งเดียวกันเลย แต่พวกเวฟอะมันจะมีค่อนข้างแบบเขาไปต่อพ่วงซาเล้งกันก็เยอะพี่บางทีซื้อมาแบบ มันทนน่ะ ใช่ครับ โอ้ยไปตามป่าตามดอยอะ ใช่ครับพี่ อยู่บนดอย เวฟแซงกระเด้งหมดเลยอะ ใช่ ขึ้นเขาอ่ะ อ๋อ นี่จะเป็นพูดง่ายๆเป็นชุดสีคาบู ใช่ชุด ยุ สี ค คา ก่ บู อน ชุดสีโอชีอะไรอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ยก็เป็นเนี่ยอันเนี้ยชุดสีไม้ฟ้าปี54สีดำ แต่ว่าเครื่องทุกคันเป็นหัวฉีดหมด หมดแล้วพี่ยุคนี้เป็นหัวชีดหมด เป็นคาบูไม่ไหวแล้วนะ ใช่ครับโดนล้อพี่ เขามีวลีอยู่อะไรนะปีอันนี้ปี69จะ70แล้วใครขี่ขบูโดนล้อตายเลย อ๋อ อ๋อ บูบีนเอง ใช่ อ่ะ อย่างอันนี้ก็เป็น
เวฟเอสเหรอ เอสใช่เป็นชุดสีคาบูแต่ว่าเป็นหัวฉีดหมดแล้วพี่ ก็คือทุกคันของเรา ใช่ครับหัวฉีด เป็นหัวฉีดหมดแล้ว เพราะเวลาพี่ซื้อรถมือสอง แตกต่างกันไป เนี้ยบางคนก็จะหาพื้นฐานที่เขาแปลงหัวฉีดมาแล้วเลย เราจะได้ไม่ต้องเจ็บเยอะอะไรเงี้ยพี่ แต่ถ้ามีแต่โครงมา ก็เริ่มใหม่หมดเลยพี่ ก็จะวุ่นวายนิดนึงก็จะเจ็บนิดนึงพี่ อย่างพวกเครื่องยนต์อย่างเงี้ยทั้งตัวมันยังมีขายเป็นมือหนึ่งหรือเป็นมือสองที่ไหนที่เราเอาทำ มันเบิกได้หมดพี่ ถ้าเป็นแบบเรารีสโตร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือยังตับไตไส้พุงยังเบิกได้หมดพี่ ลูกเดิม ใช่ จาน ใช่ เดิม ใช่ครับแต่ค่อนข้างแพงนะสมมติถ้าพี่จะรีสโตร์แล้วพี่รีสโตร์จากข้างในเครื่องอ่ะผมว่าน่าจะใช้เงินสัก8-9 หมื่นมีแน่นอนพี่ เฉพาะเครื่อง ใช่ใช่เพราะพี่เบิกชุดคัดนู่นนี่นั่นแบบแพงกว่าเราซื้อรถใหม่เยอะพี่ หารถที่ดีๆ ง่ายกว่า สุดท้ายมันก็อยู่ที่จริตเราว่าเราโอเคกับรถที่เราซื้อมาไหมมากกว่าพี่บางคนอาจจะบอกว่าทำมาแล้วรื้อมาก็ไม่รอดก็ต้องทำใหม่อยู่ดีอะไรเงี้ยพี่ ใช่ From the soul of the street, dust on the vinyl, memories in the groove. Nothing to prove, just watching the skyline move. Late night reflections, concrete and gold. Stories of the city that never get old. ชาร์ปจัดเรียง แต่หน้าบ้านนี่จากที่เดินดูเมื่อกี้คร่าวๆจะไม่เหมือนกับในบ้าน ใช่พี่ก็คือจะเป็นสเต็ปคล้ายๆในบ้านแต่ว่าลองกันนิดหน่อย อันนี้จะเป็นเครื่องแบบว่าเครื่อง SMR หมดเลยพี่ ไอ SMR เนี่ยที่บอกก็คือเป็นแบรนด์ไต้หวัน ใช่พี่ฟังเสียงมาผมตัดให้ ได้ คือถ้าเราจะเอาเป็นคัดแห้งก็คือเท่ากับว่าเราต้องใช้แบรนด์นี้ ใช่พี่ บ้านเรายังไม่ได้ทำประมาณนี้มีคัดแห้งอ๋อ นี่มันเป็นสายเหรอ ใช่ในพวกนี้สายหมดพี่ อ๋อ ไอคือในบ้านเมื่อกี้เป็นน้ำมัน ใช่มีคันเดียว อ๋อ ที่เหลือมันจะเป็นสาย ใช่ ถ้ากับว่าถ้าไอบิลเลตที่เป็นของไทยเนี่ย ก็จะเป็นพวกชุดคัดเดิม ใช่ อ๋อ แต่อันเนี้ยถ้าเป็นของไต้หวันเขาจะเหมือนทำมาสำหรับอันนี้โดยเฉพาะ ใช่ครับ มันจะแปลงง่ายกว่าเหรอ แปลง่ายกว่าไหมมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะอาจจะต้องโดนปั๊มซ้ายอย่างนี้สมมติถ้าพี่ใส่หมุดตั้งอย่างเงี้ย อ่า แล้วพี่ต้องไปซื้อหมุดตั้งด้านซ้ายอะตัวเกือบ500,000พี่ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน นี่ก็คืออันนี้หมุดตั้งมาตัว200,000กว่าใช่ไหมพี่ ไหนหมุดตั้ง เนี่ยปั๊มเบลอสซี่หมุดตั้ง ข้างขวามันจะประมาณ200,000กลางๆถึง200,000ปลายๆแต่ถ้าเป็นด้านซ้ายเกือบ500,000พี่ ไอ้ด้านซ้ายเนี่ยนะ ใช่แต่อันนี้ก็จะเป็นคัดสายเฉยแต่ถ้าเป็นแบบเป็นน้ำมันอ่ะ ถ้าเป็นคัดสายน้ำมันอ่ะค่อนข้างแพงถ้าเป็นลอสซี่หมุดตั้งอย่างเงี้ยพี่ อ๋อ เข้าใจแล้ว อ่า คือที่ยังต้องใช้สายเพราะว่ามันจะประหยัดไอ้พวกนั้นไปด้ว อาจ ย จะยังไม่ต้องงานแต่คือก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่เขาก็จะไปกันต่ออะไรอย่างเงี้ยพี่ ใช่ พูดง่ายๆเดี๋ยวไปแหละ ใช่ครับใช่ครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือปั๊มซ้ายแพงพี่ ใช่ แต่ปั๊มซ้ายแพงเนี่ยจะยิ่งทำให้คนอยากจะใส่ถูกบ้างว่า ใช่ครับใช่ เพราะว่าคนที่ แต่ แต่ง คือจ เว ริ ฟ งๆก็คือสเต็ปยืนพื้นอย่างเงี้ยหัวแถวแล้วก็ประมาณนี้ก็แถวแล้วพี่ แค่นี้ก็โหด ใช่ นะ ใช่ครับ อันเนี้ยจะคล้ายๆข้างในแต่ว่าอย่างคันข้างในก็จะเป็นน้ำมันตรงนี้ อันนี้ยังเป็นสายแล้วก็ ปั๊ม ชุด ซ้ายอะแพงพี่ ชุดแข้งมันต้องเป็น SMR เพราะว่า ใช่ เขาสำหรับการนี้โดยเฉพาะ ใช่สำหรับแบบเครื่องหัวแถวอะไรเงี้ยพี่แบบว่าประมาณว่าของมันต้องมีอะไรเงี้ยพี่ ได้เครื่องทำเยอะไหมอย่างนี้ ไม่เยอะพี่ก็เป็นชุดคิดเลย181ใช่เป็นหัวคิตะโกะ ใช่ ก็สเต็ปพอประมาณ แล้วอย่างพวกชุดของ SMR นี่แพงไหมครับ คืออันนี้ถ้าทั้งตัวเลยพี่300,000ประมาณ300,000ถึง350,000ใช่ครับ แล้วตัวนี้คือมีลูกมี มี อะไร รูปมีแข้งกลางมีแบบคือทั้งตัวพี่ก็คือเป็นแบบว่าเต็มระบบ อ๋อนี่ก็คือเป็นชุดคัดแห้งแล้ว ใช่ ต่อ ครับ เป็นสาย ใช่แล้ เพื่ ว อ ก็จะ ที่ มี จะ แข้งเนี่ยพี่แข้งกลาง SMR อะไรอย่างเงี้ยพี่เห็นไหม แข้งกลาง เห็นภาพที่เห็นอยู่ เนี่ยเหรออ๋อที่อยู่ตรงนั้น พี่อะไรประมาณนี้ มันเป็นแข้งกลางก็คือมายกเซต ใช่ครับ อันนี้จะแพงกว่าเราบิลเลตที่บ้านเรา ใช่เราบางคันก็อาจจะเป็นฝา SMR แต่แข้งกลางอาจจะเป็นเราใช้ดรอปลงมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบ SMR ทั้งตัวอะไรเงี้ย ก็มีแบบเขาเรียกยกหลบหน่อยอะไรเงี้ยพี่ อ๋อ ใช่ครับบางทีประหยัดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นงาน CC บ้านเราก็จะเป็นแนวสวยงาม ใช่ สามารถ ครับ คัสตอมเป็นชื่อเราได้อะไร ใช่ ได้ ใช่ ประมาณนี้ใช่ ประ ไหม มาณนั้นครับนิดหน่อย แต่ของบ้านเรายังไม่สามารถทำเป็นคัดแห้งได้ใช่ไหมชุด มีคนทำแต่เนี้ยน่าจะไม่มีพี่จริงๆอันนี้คือเหมือนเขาทำมาตั้งแต่เริ่มแล้วมันเป็นแบบใส่พวกมังกี้125อะไรอย่างเงี้ยพี่ แต่ดูแล้วหลาย ๆ อย่างก็จะเป็นท่าคล้าย ๆ กันเบรกก็จะเป็นฟิลเดียวกันเนาะจานเบรกแต่สวยเนาะ
แต่ชุดสีอย่างนี้มาดูคลีนดีอะ ใช่พี่ อันนี้เป็นชุดสีขาว ใช่ครับใช่เป็นแบบอะไรไทเทเนียมอะไรเงี้ยพี่เห็นไหมน็อตจะเป็นไทเท คันนี้เราเป็นไทเทก็แล้วแต่เจ้าของชอบ ใช่ใช่ครับ แต่ท่อนี่สเต็ปเดียวกันหมดเลยอะ ใช่ส่วนใหญ่เป็นท่อเดิมเป็นคอท่อสวยๆอะไรเงี้ย เน้นตรงคอท่อมากกว่า ใช่ครับใช่ ว่าใครจะชอบวัสดุฟิลไหนแต่ส่วนใหญ่ก็ไทเทนะ ใช่ครับไทเทหมดท่อไทเทหมด แต่เสียงมันก็ไม่ได้แบบว่า ไม่หนีกันพี่แล้วแต่แบบจังหวะเครื่องเฉยๆพี่ เอาเรื่องเหมือนกันนะการที่แต่งเวฟคันหนึ่งนี่อย่างพวกสเต็ปข้างหน้าเนี่ยเขาข้ามประมาณอยู่สักกี่ตังค์กันรวมๆแล้ว ล้านขึ้นมาเลยพี่ ล้านขึ้นมา2 ล้านกว่าเลยประมาณนี้พี่ แต่ข้างในจะหนักกว่า ข้างในก็หนักคันนี้ก็หนักถ้าอย่างคันนี้2 ล้านกลางอยู่แล้วพี่ แต่คันนี้สวยนะเนี่ย ใช่ใช่คันนี้2 กลางพี่ อันนี้หลักๆแล้วมีอะไรที่มันแลบ้างอะในคัน ก็มี นี้ พวกบัมป์บนหมุดตั้งอะไรเงี้ยชกหน้าอะไรเงี้ยพี่แล้วก็ล้อเนี่ยล้อที่ผมบอกว่าลายที่เขาหากันเนี่ยมีตัวเนี้ยพี่ที่หายากๆหน่อย คอนอะไรเนี่ย ใช่ เหรอ แต่มัน2 สีพี่แต่ว่าแบบสวยๆพี่เจ้าของรถก็ตั้งหาบ่อยนะตั้งเปิด150,000-200,000ก็ไม่มีคนขาย หมายถึงลายนี้เหรอ ใช่เขาเรียก2 กษัตริย์พี่ สองกษัตริย์ด้วย ใช่ใช่สองสีเรียกอาร์กอน2 สีพี่ เมื่อกี้มีอะไรนะพีระมิด พีระมิดอันนั้นใบพัดพี่ อัน คันแรกใบพัด อันนี้เป็นเป็นลายใบพัดโอเค ใช่ อัน อัน นี้ นี้ เป็ เป็น นสีล้วนอันนั้นก็จะเป็นล้อยุคใหม่ละที่เป็นแบรนด์เขาเองเป็นอาร์กอนแหละแต่ว่าเป็นเขาสั่งผลิตเองเป็นปีใหม่ แต่ปีใหม่มันก็สวยนะ ก็สวยครับก็สวยพี่ คือถ้าพอมันเป็นปีใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นวัสดุแบบใหม่แล้ว ใช่ใช่เป็นแบรนด์ของเป็นล้อเป็นแบรนด์อาร์กอนแต่เหมือนเลโก้สั่งผลิตอะไรเงี้ยพี่ อ๋อ ใช่ครับใช่จานนัมเบอร์พี่ จานนัมเบอร์ ใช่ อ๋อมีรันนัมเบอร์เหรอ ใช่ใช่เป็นคาร์บอนเป็น UFR เป็นลานัมเบอร์น่าจะหลายบาทนะพี่น่าจะเหมือนตอนแบบซื้อไม่แพงแต่ตอนนี้มันก็คือมันนัมเบอร์จานมีน้อยอะพี่ รันนัมเบอร์ก็เท่ากับว่าเป็นลิมิเต็ด ใช่ครับ 9 ใบเปล่าไม่รู้ทับ9ป่ะ ทับ10 ทับ10 อันนี้ มี10 ใบใบที่3 ใบที่3อ๋อแต่มันจะเป็นคาร์บอนคนละแบบกับคันอื่นเลย ใช่ เนี่ย ใช่อันนี้ อันนี้ UFR พี่ แบบใหม่แต่แบบใหม่มันก็สวยแต่บางคนก็อยากได้ที่จะเป็นปีเก่าอีกใช่ไหม ใช่แล้วแต่พี่ ชุดสีก็แล้วแต่เจ้าของเลย ใช่ แต่ปีเล่นก็จะจากที่ดูก็จะมีอยู่ ใช่ ไม่กี่แบบแต่รุ่นนี้จะค่อนข้างเยอะเนาะที่บอกว่าไฟตรงบังโคลน ใช่ไฟเลี้ยวบังลม ไฟเลี้ยวบังลมไฟเลี้ยวบังลม ถ่ายมันเลยนะ เออ ไม่รู้จะถ่ายอะไรก่อนเลย มันเยอะมากเลยนะแล้วคือ ใช่ ดีเทลมันเยอะ ใช่พี่ ผมอยู่ทุกวันผมยังเพลินเลยผมยังไม่เบื่อเลย อยู่จะไม่ต้องทำรถตัวเองแล้วมั้ง ใช่ก็อันนี้จริงพี่ผมก็ถึงบอกว่าก็คือเห็นลูกค้าเขาอยากขยับเดินหน้าเราก็ดันลูกค้าไปเลยเราก็ไม่ต้องละถึงเราพอละ รถเราก็ไม่เสร็จสักทีแหละ ใช่มันจะเป็นอย่างนี้ยแหละพี่ พอรถเราใส่อะไรเสร็จลูกค้าอยากได้ก็ต้องถอดให้ ใช่พี่แต่เขาไม่มีอะไรถอดแล้วเขาไปหมดแล้ว ก็เห็นล่าสุดเมื่อกี้เหลือแต่โครงอะนะ ใช่ใช่เหลือห้อยแล้วพี่ ถ้าเกิดใครอยากจะมาทำเวฟกับเราต้องติดต่อทางไหน ติดต่อทางเฟซก็ได้ครับพี่ชาร์ปกาลาเอเคก็ได้ครับใช่ แล้วนัดคิวกันยังไงเนี่ย ก็ได้ตลอดพี่ใช่ไม่ต้องถามว่ามีคนถามว่านานไหมอยู่ที่มันนี่เลยพี่ ใช่ผมบอกเลย เงินถึงงานถึงพี่ เพราะเงินถึงเราสามารถหาของตามต้องการได้ ใช่ครับใช่ จะเน้นให้ลูกค้าหาให้เราหรือเราจะ ได้หมดพี่ถ้ามีลูกค้ามีของแล้วเอามาขึ้นก็ได้พี่หรือว่าเป็นอะไหล่ธรรมดาบ้านๆก็ได้หมดพี่ มาแค่ใส่อะไหล่ก็ได้ไม่ต้องขึ้นแบบเต็มลำก็ได้ครับพี่ทำได้หมดใช่ วันนี้ก็ให้ชาร์ปมาเปิดบ้านดูเวฟครับศึกษาไว้ เราอยากรู้เฉยๆแหละ พอดีไปเจอที่งานอีเวนต์แล้วคุยกันไม่สะดวกมากก็เลยให้ชาร์ปมาพาดู วันนั้นมีแต่ท่อ อีกที ตรงตั้ง วันนั้นเขายิงกันปุ้งปังปุ้งปังเราคุยไม่รู้เรื่องเราเลยเปิดบุกบ้านดีกว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นอู่ หาย ม ใจ อ แทบ ไซ ไม่ ค์ ออกอ่ะ Let's take a walk. City lights blur, pavement under my feet, catching the rhythm from the soul of the street. เท่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วขับเล่นแถวนี้หน่อยนึงครับ แต่ไม่ใช่เรานะเพราะเราขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น ไม่เป็นไร ขับเป็นแหละแต่ไม่เอาดีกว่า ให้น้องๆเขาขับดีกว่า Let's take a walk. City lights blur, pavement under my feet,
catching the rhythm from the soul of the street. Dust on the vinyl, memories in the groove. Nothing to prove, just watching the skyline move. Late night reflections, concrete and gold. Stories of the city that never get old. Just a jazzy state of mind, leaving the stress behind. Let the brass play, washing the noise away. Keep it rolling. 4 คันนี้ออกมาโรลลิ่งแต่พูดถึงตอนโรลลิ่งรถมันเล็กเหมือนกันนะ อยู่บนถนนเวลาขับเสียวๆเหมือนกันป่ะ นิดนึงพี่ เจอรถบรรทุกเอาเรื่องเหมือนกันนะ ใช่ใช่ ทำไมถึงชอบเวฟในกลุ่มเพื่อนเราเนี่ย ก็ สุดท้าย อย่าง แล้ว ที่บอกเลยไปคือโตมาก็เจอมันแล้ว อา จจะไม่ทันพวกรุ่นใหญ่ๆอย่าง KR เขาเราโตมาเป็นเวฟก็พอมีกำลังก็ จัดเวฟ ด้วยรูปทรงมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่ อ่ะฮะในยุคสมัยที่เราเคยเห็นน่ะตอนสมัยก่อนกับยุคสมัยเนี้ยเราว่ามันแตกต่างกันเยอะไหม แตกต่างค่อนข้างเยอะเลยพี่อะไรแต่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะฮะ ใช่ แล้วอนาคตคิดว่าจะมีอะไรพัฒนาหรือมันจะไปได้ไกลกว่านี้ไหมสำหรับเวฟในการสายแบบพวกเราเนี่ย น่าจะมี เดี๋ยวรอชมเรื่อยๆมี แล้ว โปรเจกต์ใหม่เรื่อย มีคุยกับชาร์ปว่ามีกี่โปรเจกต์เนี่ยที่จะต้องทำเพิ่มเนี่ย ๆโหน่าจะ5บวก5คันขึ้นหน่อย 5คันขึ้นเลยเหรอ ใช่ครับพี่ คือตอนนี้ก็ ขึ้นอยู่ กระแสมันก็มาเรื่อยๆใช่ ใช่ ไหม กระแสมาเรื่อยๆใช่พี่ สุดท้ายฝากนิดนึงเกี่ยวกับเวฟถ้าเกิดคนอยากจะมาเล่นน่ะ ให้เขาดูอะไรเป็นอย่างแรกในการที่ สารตั้งต้นกันดีกว่าโครงสวย โครงสวย ใช่ตัวรถเครื่องอะไรเงี้ยทำกันได้ อ่า ชุดสีหาใส่ได้เอาสารตั้งต้นให้มันดีก่อน โครงสวยในที่นี้คือไม่เป็นสนิม ไม่เป็นสนิมเอาให้มันไม่บิดไม่เบี้ยวขับแล้วตรงศูนย์ตรงอะไรเงี้ยครับ มาแต่โครงกับแบบที่มันมีของมาอยู่แล้วอะให้เลือกแบบไหน โห ยากปะ ยากนะพี่ คือถ้ามันมีของมาแล้วมันดีไหม มีของมาแล้วก็ดี คันไหนมันหมดเยอะกว่ากันดีกว่า มาเป็นโครงอะหมดเยอะกว่าพี่เพราะมันต้องเบิกทุกอย่างเลย อ่า ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นมาเป็นคันแล้วค่อยมาอย่างเงี้ยมันสามารถเอาตรงนี้ไปทำสีได้อะไรได้อะไร คือถ้ามันมีของอยู่แล้วเนี่ยบางอย่างเราอาจจะไม่ต้องเสี ใช่ ย มาเซฟได้ใช่พี่ เราอาจจะแค่ไปบิ้วไปนู่นไป ใช่ นี่ ใช่มันสามารถบิวได้ ของอย่างแรกเลยโครงอย่าบิด ใช่ อย่าเป็นสนิม ใช่ ไอ้ที่เหลือเราค่อยมานั่ง ใช่ ตามหาเอา ใช่พี่ โอเค วันนี้ก็คร่าวๆนะครับ มาสนุกเอนจอยกับคนที่ชื่นชอบใน Honda Wave หลักๆ ก็แต่งสวยงาม ใช่ครับ ขับเที่ยวเล่นแค่นี้แหละปกติเอาจริงมันก็เลยวัยที่จะเอาออกไปแว้นนู่นแว้นนี่อยู่แล้วนะ ไม่กล้าแล้วกลัวเหมือนกันพี่ ถ้าเกิดใครสนใจอยากทำเวฟก็ลองติดต่อไปแล้วกันวันนี้มาสนุกกันไงขอบคุณมากครับ Let's take a walk. City lights blur, pavement under my feet, catching the rhythm from the soul of the street. Dust on the vinyl, memories in the groove. Nothing to prove, just watching the skyline move. Late night reflections,